ก็อยู่กับผมสร้างมากนะครับผมวันนี้เนี่ยเอาเรือลากจูงนะครับออกไปทดสอบนะครับผมเรือลำนี้เนี่ยใช้2เผาใบจักรครับผมระบบควบคุมทิศทางด้วยเขาเรียกว่าระบบอาซิมุต2เผาใบจักรก็ใช้เครื่องยนต์จักรใหญ่2ตัวเนาะก็แรงม้ารวมทั้ง2เครื่องเลยเนี่ยก็ตกประมาณ 3,000 แรงม้าตีคร่าวๆเลยเลขกลมๆนะฮะออกมาจากอู่เรือเรียบร้อยแล้วนะครับผมเร่งสปีดเลยนะครับว่าไงเดี๋ยวไปดูชั้นบนสะพานเดินเรือกันนะครับผมการทำงานของกัปตันนะครับผมแล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายเดินเรือนะครับให้บีลงข้างล่างเหรอใช่เปล่าให้บีลงข้างล่างใช่ไหมที่บอกให้บีลงล่างแต่วิ่งขึ้นไปนี่เราก็วนไปนู้นได้โอ้ยกัปตันจะดิฟแล้วเว้ยการตีเลี้ยวของอาซิมุตนะครับผมค่อนข้างแคบนะฮะอันนี้แค่เลี้ยวกลับธรรมดานะครับยังไม่ได้ดิฟก็คงจะไม่ได้ดิฟกันนะครับเพราะว่าดิฟเนี่ยมันใช้เขาเรียกว่าประสิทธิภาพแล้วก็ใช้งานเครื่องจักรมันหนักค่อนข้างหนักนะฮะค่อนข้างหนักก็เป็นการตีวงเลี้ยวธรรมดาครับเดี๋ยวเราลงไปดูบรรยากาศในห้องเครื่องนะฮะเวลาเครื่องจักรใหญ่ทำงานเครื่องปั่นไฟทำงานหรือเวลาเอาเรือออกวิ่งเนี่ยบรรยากาศข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับผมอุดหูไว้ได้เลยนะครับเสียงโคตรดังอ่ะจะบอกให้เดี๋ยวจะพาไปฟังเสียงเครื่องยนต์แบบเครื่องจักรใหญ่เนี่ยแบบชัดๆแล้วก็ฟังเสียงเทอร์โบนะครับผมเทอร์โบชาร์เจอร์เรือลำนี้เนี่ยใช้ก็ค่อนข้างโตพอสมควรนะฮะใช้ตระกูล VTR น่าจะเป็น VTR 380นะฮะลูกค่อนข้างโตพอสมควรถึงเปล่า380ไม่น่าถึงมากเนาะประมาณ280นะฮะน่าจะ280นะเดี๋ยวลงไปดูเลยห้องเครื่องรอบเครื่องยังช้าอยู่นะเสียงเทอร์โบเลยไม่ดังนะครับผมถ้าใช้เครื่องยนต์รอบสูงๆเนี่ยเทอร์โบร้องวีดเลยแหละครับผม เ
บรรยากาศ